เมื่อน้ำท่วมก็จะเป็นโอกาสดีที่จะมาหาปลาได้แล้วทุกคนได้แล้วตัวเนี่ยเขาเรียกว่าปลาฉลาดอุ้ยพาทุกคนดูหอยเชอรี่ต้มจิ้มน้ำจิ้มอ่ะเนี่ยนี่อันนี้เขาเรียกหอยโขงใช่ไหม2 ตัวดีจังมีเต่าติดด้วยอีกตัวนึงมันไปไหนอ่ะเอาไหมไม่เอาปล่อยเขาเถอะสงสารเขาเรียบเลยได้เยอะอยู่นะสวัสดีทุกคนวันนี้อิชเวลอโลนพามาเดินเล่นหลังบ้านครับข้างหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นเขื่อนนะทุกคนนะก็ปกติตรงนี้เนี่ยน้ำมันไม่ท่วมแต่พายุโนรูมาเนี่ยครับก็ไปหมดเลยเนี่ยครับด้านซ้ายด้านขวานี่คือทางที่ไว้สัญจรระหว่างในหมู่บ้านนะครับก็เส้นทางนี้ปิดแล้วนะปิดหมดเลยสังเกตดูเนี่ยคือยอดข้าวท่วมหมดเลยทำอะไรไม่ได้น้ำเนี่ยอีกประมาณ200 เมตรเนี่ยก็จะถึงบ้านแล้วก็หลังบ้านก็จะปิดเหมือนกันก็เลยโอกาสออกมาหาปลาตอนเช้าเมื่อน้ำท่วมก็จะเป็นโอกาสดีที่จะมาหาปลาอ๋อปลาตายหมดเลยหลักๆนี่ปลาอะไรปลาหมออ่ะปลาหมอเยอะสุดปลามันตายนะมีกลิ่นเนาะเดี๋ยวไปเอาฝั่งนี้ต่อนี่บ๊ายบายผู้ชมเลยพี่ซอนี่พี่ซอเป็นคนหาผมมากับพี่ซออันนี้ยาวถึงไหนเนี่ยโอเคดีแล้วกลัวปิงกอดใส่ขายาวมาโอ้โหปลาหมออีกแล้วอันนี้น้องกระถินจ้าเป็นไรเป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยได้ปลาหมอแล้วทุกคนปลาหมอนี่ปิ้งอร่อยนะมันตายแล้วนะปลานะโอ้นี่ปลาเขาเรียกปลาอะไรอันนี้ปลาตะเพียนโอ้ตัวใหญ่นะว้าวโอ้ถ้าได้ไซส์นี้นี่ก็ใหญ่เหมือนกันเมื่อก่อนเวลาแกะตะข่ายเอาปลาออกนะอารมณ์เสียขาดหมดอะต้องใจเย็นนะไม่งั้นตะข่ายขาดหมดอะใหญ่อากาศก็หนาวเมื่อคืนฝนตกหนักมากแล้วดูน้ำคิดว่ามันจะลดนั่นอะไรเคียงเอวนี่หว่านี่น้ำเคียงเอวปกติได้ใส่เบ็ดบ้างไหมได้ใส่เบ็ดไหมไม่ใส่นี่ฝั่งนี้กระโสงหน่อยมันเป็นคันแทนาเก่าหรือเปล่าตรงเนี้ยนี่สมัยเด็กๆนะทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมมาทำนาก็จะใช้แบบเอามือดำเนี่ยทีละนิดไม่มีรถไถตรงต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ยทุกคนจะเป็นที่พักกินข้าวกับพ่อกับแม่ตรงนี้จะแห้งแล้งมากไม่มีน้ำเลยสมัยทำนาตรงนี้แห้งแล้งจริงที่นาจะสุดนู่นเลยตรงป่าทึบๆอะที่นาว้าวตรงฝั่งโน้นเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งแต่ก็จะมีเขื่อนกั้นอยู่หน่อยหนึ่งฉะนั้นเนี่ยที่นาผมเนี่ยก็จะสุดเกือบถึงหมู่บ้านนู่นแล้วก็กั้นด้วยเขื่อนหน่อยนี่เศรษฐีเมืองสุรินทร์นี่หว่าเนี่ยแต่ก็แปลกนะเวลามีเขื่อนแล้วที่นาท่วมตลอดเลยได้แล้วทุกคนได้แล้วตัวฝั่งนี้เขาเรียกว่าปลาฉลาดตำน้ำพริกอร่อยเนี่ยเขาเรียกว่าปลาฉลาดเอาไปตากแดดแล้วก็ทำเป็นพริกป่นอร่อยมันเริ่มมีกลิ่นเพราะว่ามันตะข่ายเขาติดไว้ทั้งคืนแล้วตื่นเช้ามาเรามากู้มันก็จะเริ่มมีกลิ่นใหญ่อยู่ค่อยๆเดินตามเลยปลาดุกเสียดายเนาะปลาดุกย่างอร่อยใหญ่นะเนี่ยใหญ่ อ้าวอันนี้ยังไม่ตายอันนี้เขาเรียกปลาอะไรปลาขาวอ่ะอันนี้
นี้มันจะก้างมันจะเยอะใช่ไหม ที่เรากินกัน โอเค โอ้ เขายังไม่ตายหนักเลย เยอะอยู่นะเนี่ยปลาจากน้ำท่วม เนี่ยถ้าขึ้นไปแล้วเจอปิงจะเจอปิงวะเนี่ย หนูใส่ขายาวไง ไม่ได้แดกกูหรอก ดีแล้วแหละที่ใส่ขายาวอ่ะ ตายยังไม่ตายปลายังไม่ตายได้ตัวหนึ่งแล้วน่ะ ไหนอ่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าปลาฉลาดก็ขอให้วันนี้อย่ามีฝนเลย ไม่ไหวแล้ว เมื่อคืนหนักมากทุกคนยังนอนรู้เลยว่ารถน้ำจะท่วมบ้านหรือเปล่า ปลานี่ปลาปลาฉลา ปลา ด ฉลาดนี่ปลาฉลาดต้องใส่แม่จอง จริงๆนะต้องขอบคุณพ่อกับแม่แหละที่เขามาจับจองที่ดินตรงเนี้ยมันเป็นที่ดินที่สมบูรณ์มากท่วมมันก็ท่วมแป๊บเดียวได้ปลาฉลาดเลยทุกคน ก็หนักเหมือนกันนั่นเนี่ย หลายโลแล้วตายหมดเลย ได้แล้วปลาฉลาดยังไม่ตายเรียบเลยมันเน่าแล้ว ใหญ่โอ้ปลานิลโอ้ปลานิลกำลังดิ้นเลย อันนี้เขาเรียกหอยโข่งใช่ไหมโอ้มันหนีบเลย พี่เอาไหมเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา แต่ก็กินได้ใช่ไหม กินได้ โอ้นี่2-3 ตัวเลยเนี่ยผสมพันธุ์กันอยู่เนี่ย 2 ตัวดีจัง มีเต่าติดด้วย อุ้ย ลู อี ก กตัวหนึงไปไหนอ่ะ หลุดไปแล้ว เอาไหม ไม่เอาปล่อยเขาเถอะสงสารเขาเนาะลูกเขาอยู่แถวๆนี้แหละเมื่อกี้นี่เนาะนี่แหละ สุดแล้ว โอ้โหนี่200 เมตรเลยมั้งเนี่ยเป็นไง หนัก หนัก ไปเยอะอยู่นะ เช้านี้ฝนไม่ตกแต่อากาศเย็นมาก เมื่อไหร่น้ำจะลดแต่สิ่งที่เสียหายคือข้าวกับอ้อยหมดเลย แล้วก็เส้นทางสัญจรระหว่างหมู่บ้านที่ผมเดินมาสักครู่เนี่ยตัวเส้นนี้ใช้ไม่ได้เลย ก็มีชาวบ้านบางหลังนะครับที่บ้านน้ำท่วมแล้วเขาก็จะเอาวัวกับควายเนี่ยมาผูกไว้บนถนนเดี๋ยวตอนกลับผมจะถ่ายให้ดู โอเค สิ่งที่มากับน้ำท่วมก็คืออาหารครับก็ปลาหอยเยอะมากก็เดินขายกันทั้งหมู่บ้านแหละคนหาเยอะคนซื้อก็เยอะ ตอนนี้เลือกกินได้เลยว่าชอบปลาอะไรป่าอ้อยตรงนี้เป็นป่าอ้อยของน้องกระถินทุกคน นี่คือเจ้าของป่าอ้อย ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวฝั่งนี้มีโอกาสรอดทุกคนเนี่ย ถ้าภายในอาทิตย์นี้น้ำลดก็ยังโอกาสรอดเยอะ แต่ผมเชื่อว่าเป็นเดือนครับอุ้ยพาทุกคนดูหอยเชอรี่เนี่ยแม่กับลูกเลย จริงๆเอาไปต้มอร่อยนะต้มจิ้มน้ำจิ้มอ่ะเนี่ยนี่นะทุกคนดูไหมใหญ่ไหมว้าวมันเริ่มเลยเนี่ย2 ตัวคนแถวนี้ก็คือเขาจะเอาไปต้มเอามาให้จิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มอร่อยจริงๆอยากเอาไปกินกันนะเขาอยู่กับลูกเขาปล่อยเขาไปนี่คือทางที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าไปอีกหมู่บ้านหนึ่งตรงนี้น่ะยังไม่ท่วมเลยแต่พอถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนท่วมแล้วมันจะค่อยๆลึกลงไปจนถึงสันเขื่อนเลยก็ไปไม่ได้แล้วตรงนี้ไม่ลึกแต่ว่าพอถึงตรงนู้นเนี่ยลึกเลยตรงใกล้ๆกับที่เป็นฝายกั้นน้ำอ่ะทุกคนลึกเลยไปไม่ได้แล้วเนี่ยน้ำมันยังดูไหลอยู่เลยเห็นไหมทุกคนเนี่ยยังดูไหลอยู่เลยเนี่ยพูดถึงเรื่องข้าวก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วก็ไปหมดแล้วทุกคนนี่ทุกคนข้าวกำลังออกรวงมาดูใกล้มาเห็นไหมข้าวกำลังออกรวงมาเนี่ยผมให้ดูข้าวใกล้ๆเนี่ยข้าวที่บ้านกำลังออกรวงเลยให้ดูภาพความทรงจ
ภาพความทรงจำว่า วันเนี้ยเขาไม่รอดแล้ว ตอนนี้ต้องเอาวัวควายมาอยู่บนถนนอะไม่งั้นไม่รอด มันข้อมันท่วมหมดเลย คอกทั่วหมด สงสารมันนะมันลอยคออยู่ในน้ำไง ทำไงได้ล่ะใครจะว่าอะไรยังไงก็ มันไม่ถนนมันไปไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยทุกคนก็ชาวบ้านเนี่ยก็เลือกที่จะเอาวัวกับควายเนี่ยวัวควายมาไว้ที่ถนน เพราะว่าถนนเนี่ยมันสัญจรไปไหนไม่ได้แล้วก็เลยต้องเอาวัวกับควายเนี่ยมาไว้ที่ถนนนะเพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกแล้วไงว่าวัวควายอะมันจมน้ำมันลอยคอกันอยู่เขาก็เลยเลือกที่จะมาไว้ถนน แต่อย่างว่านะฮะถนนเนี่ยมันไม่มีใครสัญจรจะว่าเขาก็ไม่ได้นะทุกคนก็ต้องเอาตัวรอดกันนะแต่ที่บ้านผมเนี่ยวัวคลองไม่ท่วม รถไถก็ต้องเอามาไว้บนถนนเพราะไม่มีที่จะไว้กันแล้ว นี่คือหลังบ้านทุกคนหลังบ้านเนี่ยมันท่วมถึงนี่เลยนี่ตรงนี้มันลดลงมาหน่อยนึงแต่เดี๋ยวให้ไปดูหลังห้องน้ำเนี่ยน้ำมันอยู่อย่างนี้เลยเนี่ยตรงนี้ก็จะท่วมแต่มันลงแล้วทุกคนวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่มาดูสภาพบ้านผมที่น้ำท่วมนะกระถินบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ